ข้อหนึ่งคือหลักการมันคือการสอนคนที่ไม่เคยรู้เรื่องของการต่อสู้เพื่อให้มาเป็นสายลับเพื่อป้องกันตัวเองได้ อันนี้พอยต์แรกแน่ๆพอยต์ต่อมาคือนอกจากการสอนกันในระหว่างสอนเนี่ยไอ้2 คนเนี่ยมันสปาร์กกันมันมีความมันต้องมีความรู้สึกอย่างนี้ต่อกันด้วยคือเราบอกพอยต์สิ่งเนี้ยไปให้กับคนทำก่อน What have Kin Porsche, My Stand-In, Sweet Tooth Good Dentist, and Love of Siloam in common? It's director P. Pepsi. We sat down with her and had a deep dive into the series. And because we have so much information, we will have 2 parts. So please share your favorite moments with the hashtag WhySabai_Pepsi and enjoy part 1. At WhySabai, we explore the art of Thai entertainment and sit down for conversations with actors, actresses, as well as the creators who shape the series we love. Get ready for deeper insight into their craft and a closer look at the culture that brings their stories to life. P. Pepsi, welcome back to Why Sabai. It's your 3rd time already on our channel, which is super exciting. Most of our audiences know you as the director of Kin Porsche or My Stand-In or Sweet Tooth Good Dentist. But now you're the director of Love of Siloam, and that's why we're here today. Welcome. And before we jump into the questions, we actually want to play a little icebreaker game with you. So we have 2 categories with us, and you kind of have to pick the first 2 words that come to mind when we say the category. The first category is, do you have 2 words that describe your working style on set? ดุตลก2 คำมะ Strict and funny. I like that combination though. It's very German. คือจริงๆอย่างหลายครั้งคือพี่ไม่ได้ดุหรือไม่ได้อะไรเลยอย่างเงี้ยแต่ด้วยตัวทรงพี่เวลาโฟกัสเรื่องงานน่ะมันดูดุเลย คือคำว่าดุของพี่แต่ว่าบางทีมันก็ดุจริงนะเพราะว่าเหมือนพี่เคยพูดพี่เป็นอาจารย์ภาพยนตร์ด้วยใช่ไหมคือในการเป็นผู้หญิงของพี่อ่ะจริงๆพี่เคยเล่าให้เขาฟังแล้วมั้งว่าพี่จะไม่สั่งงานใครโดยที่พี่ทำงานไม่เป็น Awesome. Well, thank you so much for explaining your strictness to us. Now, the second category is what kind of shows or movies have influenced your storytelling style? เรื่องแรกเอาให้ทุกคนเวลโนก่อนพี่ชอบ Forrest Gump มาก Oh, yes, Forrest Gump. เรื่องที่2เป็นหนังญี่ปุ่นชื่อ Memories of Matsuko แล้วหนัง2เรื่องที่จริงๆมันมีหนังเรื่องอื่นด้วยนะที่บอกแต่ถ้าถาม2เรื่องจะตอบ2เรื่องนี้2เรื่องนี้แล้วพอเราคุยไปคุยมามันจะมีถึงจะเป็นหนังเรื่องนึงจะเป็นอเมริกาเรื่องนึงจะเป็นญี่ปุ่นน่ะมันจะมีความเหมือนกันคือตัวหนังมันจำกัดแคตตากรีไม่ได้มันเป็นเรื่องประวัติคนแล้วมันไปเรื่อยๆมันมีทั้งหัวเราะร้องไห้หัวเราะร้องไห้ทำให้คนเป็นบ้าในหนังคือมันจะเป็นหนังที่มันพี่รู้สึกว่ามันเล่าเรื่องราวของคนโดยที่ไม่สามารถทำให้คนดูเดาได้ไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ได้มีจุดกำหนดว่ามันเป็นเส้นแบนอะไรอย่างเงี้ย That is so interesting. Now I have to watch Forrest Gump again, and I have to watch that Japanese movie as well because that sounds interesting. Wonderful. Now that we've learned a bit more about you, we would like to ask about the series. And Love of Siloam is adapted from a novel. And we were wondering if you can walk us through how involved you were in bringing the material to our screens. So were you part of the script writing process from the beginning, or did you come in once a draft already existed, or how were you involved in this? สีลมจุดกำเนิดมันเนี่ยมันจะต่างกับตอน My Stand In เนาะ My Stand In เนี่ยมันจะมีโนเวลแบบมาอยู่แล้วเขามีเรื่องเขาแบบมีเป็นเล่มมีเป็นนิยายเนี่ยมาเป็น10 ปีแล้วจริงๆ Kin Porsche ก็มีเป็นนิยายมาก่อนเหมือนกันเนาะจริงๆส่วนรักแห่งสีลมเนี่ยจุดเริ่มต้นเลยมันคือการที่พี่หลิวมาคุยกับพี่แล้วก็พูดเรื่องราวของสตอรี่นี่แหละคือจริงๆมันมีเส้นเรื่องที่พี่หลิวเขาอยากทำคือมันเป็นสตอรี่แบบนี้อยู่แล้วมันเป็นสตอรี่ที่เราคุยกันแบบแค่3-4 หน้ามันหมายว่าในจุดเริ่มต้นนะคือมันรู้แล้วเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เลยถูกการไปทำแล้วแกก็เลยให้พี่ฝนมาเขียนตัวนิยายซึ่งพี่แปลว่าตอนที่มันมีนิยายเรื่องนี้มันได้มีจุดเริ่มต้นคือพี่ก็ได้ฟังเรื่องนี้ตั้งแต่แรกด้วยเหมือนกันแล้วก็เราให้เกียรติในการที่โอเคคนเขียนบทคนเขียนนิยายเขาก็จะไปเขียนต่อยอดจากเรื่องราวของเขาจากเรื่องราวสิ่งนี้ที่มีไปเขียนเป็นนิยายเนาะแล้วก็ในระหว่างเนี้ยพี่ถึงค่อยมาทำบทซีรีส์พี่แยกเหมือนกันฉะนั้นมันก็เลยเราเลยรู้จุดมุ่งหมายของ
เขาเรียกว่าไงคะหัวกลางท้ายของมันประมาณนึงแต่ว่าโอเคในมันเลยต่างจากนิยายหลายๆส่วนแต่ไม่ใช่ว่าพี่ไม่อ่านนิยายนะพี่ก็อ่านนิยายด้วย เรารู้หัวเดียวกัน แยกไปทำระหว่างนิยายกับบทซีรีส์แล้วตอนที่ระหว่างทำบทซีรีส์เนี่ยพี่ก็จริงๆน้องคนที่มาเรื่องนี้ที่ทำที่คนเขียนบทที่มาช่วยกันทำเขาก็เลยโอเค มันก็เลยยึดโยงมาจากอ่านตัวบทตรงกลาง แล้วก็รวมถึงตัวนิยายแล้วก็มาย่อยเหมือนเดิมกันอีกทีหนึ่งว่า มันมีอะไรที่เหมือนหรือต่าง หรือว่าอะไรที่เราอยากเก็บหรือไม่อยากเก็บก็เลยแต่ว่าสุดท้ายมันอันนี้คือแค่พี่เลยเล่าต้นทางที่มันไม่เหมือนกันเนาะเราบอกแล้วเราเป็นคนไม่ทิ้งเขาเรียกว่าสิ่งที่นิยายมีในทุกเรื่องอยู่แล้วเพราะเราให้เกียรติคนเขียน เราวิธีการทำของเราก็จะเอาตัวจากบทนิยายเนี่ยมาตีแตกองค์เหมือนกันเหมือนเดิมว่าโอเคมันมีอะไรอยู่บ้าง แล้วก็เขาก็จะมาไล่ให้พี่เป๊ปดูเป็นหัวข้อแหละว่าโอเคมันจะเป็นอย่างนี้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 คนเขียนบทพี่จะบอกเสมอพี่ก็จะให้คนเขียนบทซีรีส์พี่อะไม่ว่าใครก็ตาม ให้เขามีไอเดียของเขาก่อนว่าโอเคอ่านจากนิยาย แล้วสรุปมาให้พี่ดูว่าถ้าเป็นคุณทำซีรีส์คุณจะทำหัวกลางท้ายหรือเรื่องอะไรบ้างที่คุณจะเล่า แล้วพี่จะซื้อไหมมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากให้เกียรติทุกคนในการที่ได้อ่านแล้วมีอินสปิเรชันเพราะทุกคนมันมาทำงานกับเราอะมันไม่ใช่มันเราว่ามันเป็นคนทุกคนมีทาเลนต์ที่เก่งในด้านนั้นๆแล้วเราก็เชื่อในสิ่งนี้อยู่แล้วเนอะก็เลยให้มันเป็นสิ่งนี้ก่อนแล้วพอมากลางดูกันอย่างนี้ปุ๊บก็คือทรีทเมนต์แหละหัวกลางท้ายพี่เป๊ปชอบในสิ่งนี้ไหมอันไหนที่เราจะจับเข้าจับออก อันไหนที่ถ้าเราจากตรงนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนจากนิยายเราจะเปลี่ยนยังไง ข้อหนึ่งคือยังไงก็ตามมาทำซีรีส์มันต้องอะแดปเก็ตไหมเพราะว่าพอมันมาทำเป็นหนังอ่ะมันคือการคนแสดงมันมีการที่เฮ้ย12 EP ต้องดึงคนอยู่ยังไง ในแต่ละ EP มันจะเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นน่ะยังไงก็ตามทุกเรื่องเราอะแดปหมด My Stand In เราก็อะแดปเอาจริงๆแต่ว่าเราแค่เป็นคนอะแดป คินพอสเราก็อะแดปเราต้องบอกก่อนว่าเราเองเป็นคนอ่านหนังสือเยอะเหมือนกันติหมายถึงว่าคือเราชอบอ่านนิยายมาก่อนเนาะหมายความว่าฉะนั้นในทุกเรื่องเราอะแดปแน่ๆเพราะจากการทำจากหนังสือมาเป็นภาพซีรีส์อะมันคนละศาสตร์ภาพยนตร์มันคนละศาสตร์ศิลปะแต่ว่าถ้ามันตัดต่อมาจริงๆแล้วมันเกิดแบบเฮ้ยคลิกอะไรบางอย่างหรืออันไหนที่มันไม่สวยงามเราก็ตัดต่อนะเราดิสคัสกันอย่างนี้ได้เสมออะไรเงี้ยเพราะเราเชื่อว่ามาจากที่ทุกคนตั้งใจทำงานตัวเองอะ Yeah, Oh. we believe in post-production. แล้วอีกอย่างแต่ว่าอย่างนี้ก็แล้วพี่เป็นคนเข้าห้องโพสต์เองทั้งหมดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมีแค่พูดตรงมีแค่แฟนทันตาที่พี่ไม่ได้เข้าห้องโพสต์เองพี่เลยไม่ค่อยไปออกเรื่องนั้นสัก Yeah, เท่าไหร่ we remember. ก็เลยรู้สึกว่าฉะนั้นน่ะแต่ก็ไม่ใช่พุ่มกับทุกคนที่เขาเข้าห้องตัดนะอันนี้พี่เพิ่งรู้มาจากคนที่ห้องตัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็นั่นแหละก็เลยรู้สึกว่ามันเราอยู่ในทุกกระบวนการเราเลยรู้ว่าเฮ้ยมันจะถ้ามันมีเวของการที่มันช่วยเหลือของการผิดพลาดหรือว่าการที่ให้แก้ปัญหากันได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่ขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งพี่เรื่องของบทประพันธ์ละกันอันนี้จริงๆก็เคยสอนหลายๆต้องใช้คำว่าเพื่อนว่าก็มีการพูดคุยเรื่องนี้เนอะถามว่าทำไมตัวพี่ถึงให้เกียรติบทประพันธ์เสมอเพราะเราเอานิยายเขามาทำอ่ะเราเอานิยายเขามาทำเพราะว่ามันสนุกไงเพราะว่าเราเห็นบางอย่างใน potential เรื่องนั้นใช่ไหมแล้วถ้าเราเอาเรื่องเขามาทำแล้วเราไม่ให้เกียรติเขาอะเราจะเอาเรื่องเขามาทำไมมันเลยเป็นของพี่เลยรู้สึกว่าทุกครั้งอะเวลาพอใครมาถามพี่หรือว่าแม้กระทั่งมาชมว่าเฮ้ยแบบ พี่เป๊ปแบบเฮ้ยบทพี่ดีมากหมายถึงว่าสมมติทำซีรีส์สนุกกว่านิยายแต่ว่าก็ไม่ทิ้งนิยายทุกคนจะพูดอย่างนี้กับพี่เสมอซึ่งพี่ก็แบบขอบคุณค่ะคือในใจก็ดีใจนะแต่ในส่วนหนึ่งก็แบบก็เรื่องปกติปะวะ คือสำหรับพี่เลยรู้สึกว่าอยากให้น้องๆรุ่นใหม่หรือใครที่มันทำงานแล้วเอานิยายมาทำงานอ่ะก็เลยอยากให้รู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติด้วยคือการที่ต้องให้เกียรติบทประพันธ์อยู่แล้ว เนื่องจากว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะเอาเรื่องเขามาทำก็แปลว่าคุณต้องชอบในเรื่องเขาอะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าก็ถ้าไม่ได้ชอบก็สร้างเรื่องใหม่เอาเอง ก็โอเคเอ๊ะใช่ไหมคะ That is true. I mean, it would be kind of interesting if you have a story that is called Love of Silum and then I don't know, you film it in Pattaya and it's like two different, like totally different characters. So I do understand, but it is so interesting to know how much you were involved and how like this adaptation kind of worked a bit differently compared to, for example, My Stand-in or Kim Porsche, where we had this book that was already very famous and loved by a lot of people. And we love your director's notes. We love how you share the story behind the series coming to life. And in your director's notes, you wrote that Silum for you is not just an entertainment district, but is
it's a place where people work, honestly, and like they just do it at night and in kind of a different kind of venue. So we were wondering, how did you research that world of Silom? Did you spend time there before or during the production? And were there things that you might discover that changed what you put on screen and how you portrayed Silom? คือจริงๆพอตอนแรกพอพี่หลิวเขามานั่งคุยกับพี่เรื่องรักแห่งสีลมแล้วก็เล่าเรื่องสตอรี่ของบาร์โฮสกับตำรวจอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆในเรื่องของสตอรี่อ่ะพี่เข้าใจและเห็นภาพมันอยู่แล้วตัดมาที่สีลมอ่ะพี่ไม่ได้มีหลายคนอาจจะไม่รู้คือพี่เกิดที่สาทรและบ้านพี่อยู่สาทรมันก็เลยรู้สึกว่าและยิ่งตอนเด็กๆอ่ะแม่พี่ทำงานโรงแรมหมายถึงว่าแม่พี่เป็น GM โรงแรมอ่ะมันก็เลยเขาเรียกว่าไอ้เรื่อง entertainment แบบนี้หรือแม้กระทั่งเขาค่อนข้างจะ open mind แล้วเขาจะสอนพี่แบบพี่โตมาเหมือนฝรั่งเนาะเพราะคุณแม่นี่แหละหมายความว่าตอนถนนสีลมเนี่ยตั้งแต่พัดพงษ์ธนิยะทุกซอยคือพี่ไปเดินไปกินข้าวกับเพื่อนคุณแม่หรือมันมีไลฟ์สไตล์ตั้งแต่ตอนเด็กๆแม่เขาไปตรงนั้นหมายก็คือเขาแค่ไปเที่ยวกับเพื่อนต่างชาตินะเพราะมันแต่ก่อนคือที่นี่มันเฟมัสมากกว่า 30-40 ปีอ่ะต้องใช้อย่างนี้ก่อนมันไม่ได้ดังแค่เฉพาะโอเคแต่ทุกคนจะรู้สึกว่ามันเป็นซอยโคจรเนาะมีเรื่องของผับมีเรื่องของเทคบาร์ปิงปองอะไรพวกนี้ซึ่งมันมีแต่เด็กจริงแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นแหล่งเศรษฐกิจต่างชาติยังไงก็ต้องมาเที่ยวมาเดินซื้อของถึงจะไม่ได้เข้าแบบผับอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนซอยธนิยะของแบบชาวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่บอกแหละว่าทั้งหมดเนี้ยพี่เห็นตั้งแต่เด็กแล้วรู้สึกว่าเห็นโครงสร้างสตรัคเจอร์ทั้งรูปแบบของการค้าและเศรษฐกิจตรงนั้นแล้วยิ่งพอมาทำเรื่องรักแห่งสีลมอ่ะตอนแรกทุกคนก็บอกว่าโอเคให้แบบเหมือนพี่เป๊ปศึกษาข้อหนึ่งแต่ว่าคือพี่แต่ว่าในเรื่องนี้ทำให้พี่ศึกษามากขึ้นคือเรื่องของภายในร้านจริงๆเฉยๆก็แต่ว่าพอมาเรื่องนี้คือแค่จะ specialize มากขึ้นมากกว่าแหละว่าโอเคเรามาโฟกัสที่มุมนี้ของคนข้างนอกที่มองเรื่องของความอโคจรเรื่องของซอย4ซอยโลกีที่จริงๆซอย4เพิ่งมาดังในช่วง10 ปีหลังสำหรับพี่ด้วยซ้ำเนาะก็เลยรู้สึกว่าฉะนั้นเรื่องพี่ก็เลยเป็นข้อดีของพี่ด้วยเอาจริงๆตอนที่ติดต่อสีลมอะเรื่องตำรวจไอ้แถวนั้นพี่ก็แอบให้ถ้าอันไหนที่มันดูมีปัญหาพี่ก็ให้แม่พี่ช่วยด้วยนะก็เลยเอานี่ That is so cool to know. คือในเรื่องบรรยากาศสีลมอ่ะอย่างที่เขาถามเพราะว่าพี่เคยเขียนไปแหละว่า พี่ถึงถ้าดูในหนังอ่ะจริงๆพี่รู้สึกว่าถ้ามีเวลามากกว่านี้พี่ยังอยากเห็นตัวละครรายล้อมของบรรยากาศบาร์มากกว่านี้อีกหมายความว่าจริงๆถ้าตอนเราทำหนังแล้วเราแบบไม่มันมีเวลาได้มากกว่านี้นะเราอยากเล่าอย่างที่บอกแหละว่ามันมีเฮ้ยในผับบาร์ในคลับที่ทุกคนคิดว่ามันแบบมันมีแค่กินเหล้าเมายา มันมีอาชีพอะไรมากมายในสีลมมีคนขายของเหมือนไอ้น้องจังในเรื่องอ่ะอย่างนั้นเลยมันมีเด็กตัวเล็กที่อาจจะต้องมาขายแบบบุหรี่ซองบุหรี่แบบขายมีพ่อไม่ใช่ว่าพ่อแม่เขาไม่รักเขานะแต่ว่ามันเป็นชีวิตอ่ะมันเป็นโซเชียลไลฟ์ตรงนั้นมันเป็นที่ทำมาหากินของคน แล้วมันก็มีหลากหลายกว่านั้นมากหรือแม้กระทั่งพอมันมีคนที่ทำงานกลางคืนคนที่มันต้องลากยาวถึงเช้าคนทำความสะอาด คนนั่นแหละมันโอ้โหมันมีหลายอย่างอยู่ในนั้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยถึงบอกว่าจริงๆสำหรับพี่มันถึงบอกเสมอว่าในบรรยากาศสีลมที่ทุกคนถ้าเกิดสมมติพอพูดเสร็จปุ๊บแล้วทุกคนจะคิดถึงซอย4หรือซอย2แล้วจะรู้สึกว่ามันเป็น LG ที่แบบเป็นเรื่องของเซ็กส์อย่างเดียวอ่ะเป็นเรื่องของเซ็กซ์เวิร์กเกอร์อย่างเดียวเนี่ยโอ้โหสำหรับพี่ไม่ได้มองสิ่งนี้ตั้งแต่แรกเลยอ่ะเพราะว่ามันกว้างกว่านั้นมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าแต่เข้าใจได้นะหลายท่านอาจจะไม่ได้รู้เรื่องนี้ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากมันไม่ได้ทุกคนที่จะรู้ต้องรู้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยิ่งพอมาทำรักแห่งสีลมถึงจะพยายามโบรเรื่องศิลปะการใช้ชีวิตของคนที่นี่ซะมากกว่าถ้าสำหรับมุกพี่ I think even for international fans who might not have been to Bangkok yet or have been to Bangkok but maybe not in that area can learn so much from the series, and I feel it's showing the district in a way that it's not stigmatized, which is wonderful. แต่ก็ต้องขอบอก international fan ไว้ก่อนนะว่าพอมาสีลมก็จะไม่เจอบาร์มูลลินแบบนี้นะ คือเพราะว่าต้องอย่างนี้พี่ดันอิงสถานที่นี้แต่จริงๆแล้วพอในรูปแบบมูลลินบาร์เราพอเป็นบาร์โฮสในลักษณะบาร์โฮสแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้มีอยู่ที่สีลมนะหรือว่าในบาร์โฮสแบบนี้ก็ไม่ใช่เป็น type ของแบบบาร์โฮสแบบนอมแบบ normal นะอะไรอย่างเงี้ยก็ถูกดีไซน์ขึ้นมาด้วยเหมือนกันค่ะ That is a good information there because sometimes you would sit there and be like,
Is that reality? Is that how it works? Well, thank you so much for sharing how you got to design Silom and where your inspiration come from. Now let's talk a little bit about action choreographies because there are a ton of it in there and they're quite impressive. We have like jiu-jitsu scene, the warehouse fight scene, and we were really wondering when you prepare these shoots, where do you start? Like, do you have maybe a storyboard where you visualize how the shots are gonna look like? Or do you develop maybe the choreography or like the shots together with a stunt coordinator? Can you maybe explain a little bit? ก็บอกแล้วพี่ก็ให้เกียรติทุกคนคนเขียนบทซีรีส์สิ่งที่บอกขายทริคที่ซื้อในโครงทรีทเมนต์ของพี่แล้วว่าโอเคมันจะต้องเป็นสิ่งนี้มันจะไปทางทิศทางนี้แหละแล้วก็ให้เขาไปใส่เรื่องรายละเอียดมาเพิ่มเติมแล้วก็โอเคพอเขามาใส่เรื่องรายละเอียดพี่ก็จะมาเวิร์กกับสิ่งกับตัวบทอีกทีหนึ่งว่าพี่เห็นวิชั่นอะไรในบทเขาแล้วพี่อยากจะเสริมขึ้นไปอีกในหน้างานมันก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะมันก็เลยส่งผลมากับเรื่องแอคชั่นและคิวบูด้วยก็เลยจะได้อธิบายว่าอย่างยูยิสูจริงๆแล้วตอนแรกในบทมันไม่ได้เขียนว่ายูยิสูเลยมันไม่ถูกระบุแบบนี้แต่ว่าคือเขาว่าง่ายๆคือจริงๆคงเห็นบทบอกว่ามันคือฉากที่กฤษจะต้องสอนวายุให้คือสอนเขาเรียกว่าก็คือเนี่ยสอนการต่อสู้เพื่อให้วายุไปเป็นสายสืบให้ได้เดี๋ยวมันถูกเขียนแค่นี้แต่ว่าฉะนั้นจริงๆตอนแรกถ้าถามไปมันก็จะบอกว่าเป็นคาราเต้เป็นอะไรก็ได้พี่ที่มันแบบเหมือนสอนอะไรฟิลอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เลยบอกว่าโอเคแต่ว่าในส่วนตัวพี่พอพี่เข้าใจแล้วว่าคือโครงสร้างของมันจริงๆฉากเนี้ยมันก็ต้องการเพื่อที่จะสอนให้เขามาเป็นสายลับมาฝึกเนาะคราวนี้เรื่องช้อยส์เป็นของพี่แหละพี่ก็ไปเลือกช้อยยูวิสูขึ้นมาเองเพราะพี่รู้สึกว่าถ้ายิ่งเป็นคาราเต้เป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าธรรมดาแล้วมันเบื่อไปแล้วด้วยแล้วก็พี่เองก็รู้สึกว่าอย่างยูวิสูพี่ชอบตรงที่ว่ามันเป็นศาสตร์การป้องกันตัวจริงๆจุดเริ่มต้นมานี่สอนเพื่อผู้หญิงป้องกันตัวเองนะถ้าเอาแบบลึกๆเลยเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นศาสตร์ที่มันเข้าถึงเนื้อถึงตัวแต่ว่าคนที่มันมีแรงน้อยกว่าจะสามารถช่วยเขาเรียกว่าต่อสู้เพื่อช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็พอมันมาบวกกับว่าพอเรามันก็เป็นส่วนหนึ่งเราก็มันเป็นพาร์ทของแบบหนังรักด้วยแหละพี่เลยว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ข้อหนึ่งคือมันสอนเพื่อเรื่องการป้องกันตัวเพื่อให้เขามาเป็นสายลับเนี่ยแล้วก็รวมถึงที่มันสามารถพี่ว่ามันเป็นการต่อสู้ที่คนไม่ค่อยเห็นก็เลยรู้สึกว่ามันหลายๆอย่างบวกกันพี่ก็เลยว่าโอเคจากในฉากที่บอกว่าใช้แค่คำว่าสอนการฝึกการต่อสู้บางอย่างเพื่อให้เขามาเป็นสายลับเนี่ยพี่ก็เลือกสิ่งนี้ไปให้แล้วพอเลือกสิ่งนี้ปุ๊บมันก็เลยไปผลต่อกับทีมแอคชั่นพี่เนอะทีมแอคชั่นพี่รู้อย่างอันนี้คือแก๊งทีมพี่จีจ้าทีมเดิมพี่จีจ้ายานินแล้วก็จริงๆเป็นพี่วีเป็นหลักซึ่งพี่วีก็คือเป็นครูสอนแอคชั่นมาตั้งแต่ตอนที่ของ My Stand In แหละก็พอบอกไปถามว่าคือถึงทั้งพี่จ้าเองกับพี่วีเนี่ยเขาจะเป็นครูสอนแอคชั่นสตันท์น่ะแต่เขาก็ไม่ได้เป็นทุกศาสตร์ขนาดนั้นเก็ตไหมเขาช่วยดีไซน์ท่าได้เราก็เลยจ้างครูที่เป็นยูยิสูโดยตรงมาสอนด้วยโดยที่อยู่อันเดอร์การกระบวนการท่าผลิตเนี่ยจากทางพี่จ้ากับพี่วีอีกทีหนึ่งที่ต้องเอามาขายพี่ That is so interesting. And what I like about this scene in particular is as well, like how smart the camera movements are that you really like follow them and that it's like embedded in the story. Like when they fight, it's like a story is still being told. It's not just like here they are fighting, or like here they're training, but like they're kind of like in the struggle for dominance, but like also they tease each other. So I really, really like the storytelling aspect in that scene as well. It's not just a fight scene, you could say. คือทีมสตาร์ที่ทำกับพี่ไม่ว่าเรื่องไหนก็ตามก่อนหน้านี้แล้วจนถึงเรื่องเนี้ยเขาไม่ใช่แค่มาสอนออกแบบท่าเต้นออกแบบนะเขาจะต้องมาถอดซีนพี่ก็จะไปนั่งเล่าให้เขาฟังแล้วโอเคซีนจะเป็นแบบนี้พี่ก็จะมีอย่างที่บอกอย่างเช่นว่าถ้าพี่ไปเล่าให้พี่วีกับจ้าฟังว่าโอเคฉากแอคชั่นซีนเนี้ยพี่จะนั่งเล่าให้เขาฟังก่อนว่าพี่อยากได้ยูจิสูใช่และในยูจิสูที่พี่อยากเห็นอะไรบ้างเช่นพี่พูดกับเขาว่าพี่บรีฟเขาว่ามันเป็นยูจิสูเนี่ยในซีนเนี้ยมันคือการข้อหนึ่งคือหลักการมันคือการสอนคนที่ไม่เคยรู้เรื่องของการต่อสู้เพื่อให้มาเป็นสายลับเพื่อป้องกันตัวเองได้อันนี้พอยต์แรกแน่ๆพอยต์ต่อมาคือนอกจากการสอนกันในระหว่างสอนเนี่ยไอ้2 คนเนี่ยมันสปาร์กกันมันต้องมีความรู้สึกอย่างนี้ต่อกันด้วยคือเราบอกพอยต์สิ่งเนี้ยไปให้กับคนทำก่อนเสร็จแล้วปุ๊บเวลาพี่วีพี่จ้าเขาก็จะไปถอดซีนเพราะในระหว่างแล้วนอกจาก2 ข้อนี้ที่พี่บอกไปคำว่าไปถอดซีนคือเขาต้องทำกันบ้านกับพี่ว่าบทพี่มันจะมีไดอะล็อกระหว่างที่แอคชั่นด้วยเก็ตไหมฉะนั้นมันจะต้องถูกคิดว่าแอคชั่นเนี่ยโอเคมันต้องงั้นแปลว่ามันต้องสอนคนได้คือข้อหนึ่งคือและอีกอย่างหนึ่งคือมันต้องรู้ได้ว่ากฤษ
เป็นคนเก่งด้านนี้คือเพราะในเรื่องพี่คาแรคเตอร์อัพก็เป็นตำรวจที่เป็นตำรวจจริงอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องทั้งหมด3หัวข้อนี้ต้องไปด้วยกันในแบบภาพรวมนะก่อนคิดท่าและท่าทั้งหมดต้องเสิร์ฟ3หัวข้อนี้พร้อมกับเสิร์ฟบทในระหว่างที่ต้องคุยกันไปด้วยพี่ก็โยนช้อยนี้พี่ก็บรีฟฉากนี้ให้เขาแบบนี้สิ่งที่พวกเขาต้องทำคือเขาก็จะทีมเขาจะมีการดีไซน์ท่ามาขายพี่โดยเขาถ่ายวิดีโอมาให้พี่ดูก่อนนะทีมพี่ทั้งหมดคือยิ่งแอคชั่นซีนทุกฉากพี่จะมีวิดีโอแบบจำลองให้ดูว่าโอเคมันต้องนี่พอเล่นท่านี้ล็อกตรงนี้คนนี้จะพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเขาขายซีนพี่มาก่อนแล้วพี่จะปรับแก้จากวิดีโอเขาก่อนซะด้วยซ้ำก่อนที่จะเอานักแสดงอัพภูมิมาเรียนแล้วพออัพภูมิมาเรียนท่าไหนได้ไม่ได้เพราะพี่จะคอมเมนต์ตั้งแต่แล้วโอ้พี่ว่าท่านี้ยังไม่ดีพี่จะไปมากกว่านี้อีกสิ่งเหล่านี้ถูกคอมเมนต์ตั้งแต่ก่อนเป็นอัพภูมิด้วยซ้ำคือมันหมายถึงว่าโดยอาจารย์เขาก่อนแล้วพอน้องมาจะถูกมาเรียนสิ่งนี้แล้วเดี๋ยวค่อยมาอะแดปกันอีกทีหนึ่งว่าแค่ว่าถ้าเกิดพอน้องมาทำแล้วปุ๊บน้องมันทำได้ถึงอย่างที่สตันมันทำไหมได้ไหมแล้วพี่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือจะต้องปรับเปลี่ยนหรือพี่จะบอกเด็กๆว่ามึงต้องทำให้ได้เพราะมันดีมาก เพราะอย่างที่บอกเพราะว่าสุดท้ายอย่างที่บอกไงว่าพี่ถึงบอกว่าพี่การทำงานกับพี่เหนื่อยทุกคนจริงๆอะเพราะจริงๆมันไม่ใช่แค่เพราะบิลีฟพี่นะมันเป็นเพราะว่ามันมาจากอย่างที่พี่บอกแหละว่าพี่ถึงแบบเขียนไดเรคเตอร์โน้ตด้วยความภูมิใจเสมอว่าเป็นเพราะว่าทีมพี่เก่งเข้าใจคำนี้ของพี่ยังคือพี่เก่งคนเดียวไม่ได้พี่ยอมรับคือทุกคนทำงานกับพี่เหนื่อยหมดอยู่แล้วแต่ว่าที่มันเหนื่อยเพราะว่าทุกคนเอาของดีมารวมกันแล้วพี่จะชอบมากพี่ถึงเลสเปคทุกคนทีมพี่ถึงบอกว่าโอเคนักแสดงเองไม่ใช่ว่าพี่ไม่สปอยนะแต่อย่างที่บอกแหละว่ามันถูกคิดมาจากเฮ้ยเราคิดเรื่องไว้ใหญ่กว่านั้นทีมแต่ละทีมมันถูกซัพพอร์ตมาเพื่อคิดเผื่ออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าถ้านักแสดงอันไหนที่มันทำไม่ได้ก็มีอะแดปให้แค่เฉพาะบางอย่างนะมันไม่ได้หมายว่าคืออะแดปไม่ได้นะแต่ว่าถ้าในใจความเดียวกันโอเคแค่ปรับเปลี่ยนท่าจริงๆในของแอคชั่นเนี่ยจะเห็นได้ชัดแหละว่าพี่จะอธิบายอันที่กริดจับเชนอันนั้นเป็นบูที่ยาวนานมากที่ไอเชนมันมาเสร็จปุ๊บมันวิ่งโดนยิงเสร็จลูกน้องมันมาแล้วที่อัพมันล้มแล้วเอาไม้ฟาดไอพี่ยักษ์คนนั้นอะจริงๆแล้วจริงๆแล้วในฉากนั้นนะอันนี้พี่บอกตรงว่าชุดบูพี่ต้องมีอีก1 ชุดเลย แต่พี่ตัดออกวันนั้น คือจริงๆแล้วในชุดบูนั้นน่ะ ยาวกว่านี้ หมายถึงว่าตอนที่แค่เฉพาะเล่นกันกับพี่ยักษ์คนนั้นน่ะก่อนที่อัพจะฟาดจริงๆมันแบบจะมีมากกว่านี้สำหรับพี่เรียกว่าอีก1 ชุดด้วยซ้ำแต่ว่าวันนั้นน่ะโหอัพเองก็เอาพี่บอกแหละว่าเราเห็นแล้วมันตั้งใจเล่นมากๆแล้วมันขาเป๋ตาลอยแล้วอะแต่ว่ามันก็ยังสู้อยู่ พี่ก็เลยบอกว่าพี่สามารถตัดแอคชั่นลูกบูออกได้อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยคือถามว่านั่นแหละคือการ adaptation ได้อยู่แล้ว แต่มันก็ต้องมาจากการที่จริงๆตอนน้องซ้อมมาเต็มรูปแบบเลย Yeah, I mean, there will be challenges or like some disturbances that you have to accommodate, and then you have to change your plan. But I also think that it really shows like the responsibility also a director has. I mean, of course, you have a vision how it's gonna look, but you're also gonna look after your actors and your team, what is doable and what is not doable, and then like decide on the spot. And the scene turned out great. Like I loved it. I was amazed. Yeah. ถ้าไหนๆพูดแล้วก็ไหนๆจะอวยยศลูกชาย พี่พูดได้ทุกฉากแหละจริงๆมันมีฉากยิสูเองก็ตาม รู้หรือเปล่าว่ามีสตันไม่ได้เล่นเองทั้งหมดมีสตันเล่นอยู่คัดหนึ่งด้วย จริงๆเป็นคนขึ้นท็อปเองแต่ว่าตอนที่เอาขากวาดคอแล้วล่วงลงมาอันนั้นน่ะแค่เฉพาะจังหวะนั้น ถามว่าเป็นเพราะว่าอย่างนี้เป็นเพราะว่าตอนนั้นน่ะซึ่งท่านี้พี่เป๊ปทำเองได้ด้วยนะมันก็เห็นใน behind แล้วมั้งไม่รู้น้องนั่นแหละมันเป็นเพราะว่าก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะให้น้องทำเราก็ต้องลองดูดิถ้าเกิดเผื่อมันยากจังหวะไหนจะได้บอกน้องได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอจริงๆแล้วแล้วอัพตอนซ้อมทำท่านี้ได้หมดนะต้องบอกไว้ก่อน แต่พอก่อนเปิดกล้องอาทิตย์นึงเนี่ยไอฉากเนี่ยมันดันอยู่ประมาณคิวที่3คิว2หรือคิว3ของเรื่องไม่รู้แล้วสัปดาห์นั้นพอยิ่งก่อนเปิดกล้องมันก็จะยิ่งมีการแบบซ้อมกันหนักเพื่อที่จะทำแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอเจ้าอัพนิดซ้อมแล้วเข้าโรงพยาบาลเดี้ยงพี่อยู่คาตาพี่เป็นผู้ปกครองเด็กเองพี่นึกแบบตอนไปหาคุณหมอสวัสดีค่ะหนูเป็นผู้ปกครองเองค่ะดิฉันแบบคือลูกคือเราสงสารอัพก็สงสารแต่ว่าเราไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันเก็ตไหมแต่ว่าโอเคคือจริงๆพอมันผ่านมาประมาณเกือบ2 อาทิตย์แหละก่อนคิวนี้
ถามว่าอัพก็บอกว่าโอเคพี่ผมว่าผมได้เราก็แบบได้นะแต่เราก็คุยกันกับทีมแล้วแหละว่าเอาอย่างนี้ คือเราอยากให้อัพเล่นมากที่สุดแหละสุดท้ายเนอะเหมือนว่าคืออยากให้เป็นเขาเล่นมากที่สุดแต่พี่ก็เตรียมจริงๆพี่เตรียมตัว stand in ของเขาเกือบทุกคิวไว้เผื่ออยู่แล้วพี่ซัพพอร์ตนักแสดงพี่อยู่แล้วแต่ว่าพี่ก็จะเก็บไว้เป็นอาวุธลับพี่ก็เลยว่าเพราะพี่รู้สึกว่าโอเคให้น้องทำก่อนถ้าตรงไหนจังเพราะยังไงก็ตามพวกพี่มี specialize อยู่ตรงหน้างานไม่ว่าตรงแบบทั้งฉากบู๊เองหรือฉากเต้นเองนะพี่เองก็เป็น specialize มีครูที่เป็น specialize อยู่เพื่อที่จะคอยดูว่าเฮ้ยมันทำได้มั้ยวะคือเราอยากให้มันทำได้แหละแต่ถ้าอันไหนมันดูอันตรายพวกพี่พร้อมเสียบอยู่แล้วซึ่งพอมันเป็นลักษณะนี้ถึงบอกว่าโอเคจริงๆแล้วพอมาไอ้ตรงหน้างานเนี่ยเลยกลายเป็นแค่เฉพาะฉากที่มันเกี่ยวคอแล้วลงมาก็เลยให้สตันท์ทำแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พี่เล่าถึงแม้พี่จะต้องปรับไม่ว่าไหนก็ตามนะพี่รักลูกพี่นะเพราะพี่เชื่อว่าอัพมันทำเต็มที่มากๆแล้วอัพพี่เชื่อว่าอันนี้มันเกินลิมิตชีวิตที่เขาเกิดมาแล้วเขาเคยทำไม่ใช่ว่าพี่ไม่รู้ พี่รู้อยู่แล้วพี่ถึงบอกว่าโอเคพี่ภูมิใจในตัวน้องนะแต่ว่าด้วยความพี่เป็นอย่างเงี้ยพี่จะชอบเล่าว่าโอเคมันถูกทำมันถูกเป็นคนอื่นเล่นถึงอะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งที่มันเป็นที่เล่าเรื่องเนี้ยเพราะพี่จะเล่าเพราะเป็นเรื่องของโปรดักชันเนาะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าน้องพี่ไม่เก่งหรือนักแสดงพี่ไม่ทุ่มเทพี่รู้เสมอแต่ว่าพี่บางทีพี่ก็ลืมชมมันเหมือนกัน ก็เลยต้องมาชมนอกรอบบ้าง Yeah, his safety is important, and also just like shooting more also costs more. Like there's so much that is affected by it. And like if if the actor gets hurt really bad and the shoot has to be prolonged, then this is not helping anyone, not the actor, not the team. So yeah, completely understand. Thank you so much for watching part 1. Part 2 will be dropping soon. And what I take away from this one is that I think it's very interesting that we have like the book and the script kind of evolving at the same time simultaneously. And that is something that I haven't heard before. And I think it's a very interesting approach. And I found it very interesting how Pepsi shared that she wanted to portray Silum not very stereotypically and that she kind of incorporated her personal experience with the district as well in the series. But please like and share this video and subscribe to our channel so you do not miss out on the second part of this interview. Thoughts and feelings? Leave them down below. Like, share and subscribe for even more fun in the future.